ปิ๊งสิเฮียปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีอาหารแบบว่าเรียกว่า delivery ที่แบบว่ากินง่ายหากินง่ายสั่งง่ายๆเป็นแบบว่าเอาใจชีวิตคนเมืองนะแล้วว่าปัจจุบันนี้ตอนนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เรียกว่าซี่โครงหมูย่าง Pork Ribs นะก็บอกว่าเป็นยี่ห้อของ S33 นะก็ทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาจะบอกว่าได้รับรางวัลการันตีด้วยซอสได้รับรางวัลนะ ITQI Superior Taste Award 2016 จากประเทศเบลเยียมเลยมี3รสให้เลือกนะจะเป็นรสคลาสสิกรสแบบว่าเผ็ดแบบซอสหรือก็เป็นรสเผ็ดธรรมดานะฉีกซองเอากันไกลตัดนิดนึงรึบแล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟเลย4 นาทีเวลาที่เราสั่งdelivery มาเนี่ยนางให้ตะเกียบนางบอกว่าใช้ตะเกียบคีบขึ้นมาเนื้อนางก็ยุ่ยติดตะเกียบขึ้นมาเลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะนุ่มแล้วมันอร่อยจริงหรือเปล่าใกล้แล้วปิ้ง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 สิเฮียปิ้งปิ้งปิ้งหอมจังเลยอ่ะเรียบร้อยแล้วทั้ง3รสเลยเดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูเลยนะว่ามันจะอร่อยขนาดไหนไหนเมิงโอ้ยจริงด้วยอะแกโอ้ยมันเปื่อยมากเลยอะอันนี้ก็จะเป็นรสแบบคลาสสิกเนาะหวานหวานอร่อยอันนี้น่าจะถูกปากคนไทยนะอุ้ยมีกระดูกอ่อนด้วยอะถ้าใครชอบแซ่บๆนะอันนี้แซ่บเผ็ดปี๊ดป๊าดเลยอะอันนี้เป็นแบบสไปซี่แบบว่าดั้งเดิมนะเปื่อยมากอร่อยทั้ง3รสเลยแล้วแต่ว่าถูกปากไหมที่ไหนนะแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าไม่จะทำยากเลยก็แค่ซี่โครงเอาไปย่างแล้วก็ราดซอสจะยากตรงไหนเดี๋ยวกูใช้อีแม็กทำให้ดูว่ามันยากไหมแม็กอยากทานซี่โครงหมูย่างจังเลยแม็กทำให้ทานหน่อยสิไม่เกิน3 นาทีเลยเหรออะระหว่างที่ให้แม็กก่อไฟแล้วก็ย่างซี่โครงของแม็กไปนะเราก็จัดจานสวยๆดีกว่าเดี๋ยวย่างผักอะไรอย่างนี้แล้วก็เรียงจานสวยๆรออีแม็กแล้วกันเนาะขออุปกรณ์หน่อยจ้ะพร้อมไหมแม็กเริ่มแม็กเร็วนะเพราะว่าสิ่งที่กูกำลังทำอยู่เนี่ยมันเร็วมากสวยงามจังเลยค่อยๆเลือกค่อยๆบรรจงแล้วกันระหว่างรอแม็กเพราะว่าต้องใช้เวลานานโอ้ได้กินแป๊บเดียวเท่านั้นแหละถึงไหนแล้วจ้ะแม็กนี่จะทำการลมควันกันใช่ไหมจะได้กลิ่นลมควันพิเศษหน่อยเนาะอีแม็กอีบ้ากูสำลักควันตายนี่กำลังอะไรอะสุ่มไฟเหรอใช่พี่ก่อไฟว้าวเหนื่อยหน่อยนะแม็กมีเวลาแกะเม็ดพริกด้วยว้ายซี่โครงติ้งแล้วก่อไฟเสร็จหรือยังโอ๊ยควันอีแม็กอีเลวแกล้งผมมาเนี่ยเอาถ่านที่มันไม่ติดไฟให้ผมมาเนี่ยว่าจะได้กินไหมนะซี่โครงของแม็กก้าตอนนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนการวางซี่โครงหมูลงจานแล้วนะอีแม็กผงเผิงอะไรขี้เท่าลงเนยมึงหมดแล้วเนี่ยมันกินได้รอดูอยากทานซอสเพิ่มสำหรับคนที่ชอบทานแซ่บๆก็ใส่ซอสของตอนลงไปติ้งเอ๊ะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเสร็จแล้วใช่ป่ะแม็กเฮ้ยน่ากินจังเลยย่างของแม็กไปเถอะเดี๋ยวเรารอไม่ใช่มึงเอาถ่านขึ้นเอาตะแกรงขึ้นก่อนทำไมอะเอาวางแนวนี้อยากทานไหมแม็กอยากครับพี่เป็นผมมีจานอะแบ่งมาครึ่งได้ไหมไม่ได้เห็นไหมแค่อุ่นด้วยไมโครเวฟ10 นาทีเนี่ยก็ได้สัมผัสความนุ่มที่แตกต่างได้ทันทีเลยจะบอกว่าง่ายมากใครอยากกินเนาะสามารถสั่งเลยสั่งได้ง่ายมากที่ LINE ที่ Facebook หรือว่าที่เว็บไซต์นะไปหาดูกันระหว่างนี้ก็ปล่อยให้อีแม็กย่างหมดไปแล้วแถวนึงอ่ะอิ่มเลยด้วยแม็กยังไม่ได้ย่างเลยอีแม็กเสร็จหรือยัง